I love the presentation. คุณพ่อชอบการนำเสนอนะคะขอบคุณมากค่ะ Perhaps somebody could do one I don't love later. อาจจะมีครูท่านอื่นที่นำเสนอแล้วคุณพ่ออาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะคุณพ่อต้องชมไว้ก่อน But I really loved the sense of reality that came from your presentation. ตรงนี้คุณพ่อบอกว่ามันเหมือนชีวิตจริงนะคะที่เราได้เห็นเลยคือกูด้วยความที่คุณครูคนซื่อสัตย์เนาะกูเจออะไรในห้องกูก็บอกหมดเลย I find fairly consistently is that I'll do a training workshop and the teachers will be inspired with lots of ideas to go into the classroom and deliver. ตรงนี้นะคะคุณวอเห็นมาหลายครั้งว่าเวลาที่ครูเข้ามาอบรมแล้วครูก็มีไอเดียเยอะแยะมากมายแล้วก็นำกลับไปปรับประยุกต์ทำในห้องตนเองค่ะ And the teacher is lulled into a false sense of easiness that because they're inspired and because they have lots of new ideas, the pupils are going to be pleased and everything is going to go well. แล้วด้วยความที่พอมีไอเดียเยอะใช่ไหมคะอยากจะทำกับเด็กเราแล้วเห็นว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเด็กก็ต้องชอบมากแน่ๆแต่พอไปเจอในชีวิตจริงในห้องเรียน And then there's the harsh reality of the pupils going, what? แล้วสิ่งที่ครูบอกใช่ไหมว่าเด็กเขาก็หันมาบอกว่าอะไรเนี่ยไม่รู้ครูทำอะไรใช่ไหม I hate this. เด็กบางคนก็บอกว่าไม่อยากทำเกลียดมากเลย And that's the reality of class. You want to do things a different way, and the pupils want to do it the old way. ทีนี้ตรงนี้นะคะเป็นความจริงในห้องเรียนเพราะว่าสิ่งที่ครูอยากทำกับสิ่งที่เด็กอยากทำมันไม่ใช่สิ่งเดียวกันไม่ใช่เรื่องเดียวกันเขาอยากจะทำแต่เรื่องเดิมๆแต่เราพยายามพาเขาทำสิ่งใหม่ๆ Even if they hate the old way. ต่อให้เด็กเขาไม่ชอบแบบเดิมๆแต่เขาก็ยังอยากทำแบบเดิมๆเขาไม่อยากเปลี่ยน And then the story of the crying and so forth. I just felt this feels like a real classroom doing real things. ตรงนี้แหละค่ะที่คุณพ่อบอกว่ามันได้อารมณ์แบบห้องเรียนจริงทำจริงตอนที่เด็กเขาร้องไห้ค่ะคุณพ่อชอบมากเลย And it particularly resonated with me because, as Rose knows, one of my sayings is, if nobody's cried in a workshop, it's not a very good workshop. เพราะมันตรงกับหลักปรัชญาชีวิตของคุณพ่อค่ะที่คุณพ่อชอบบอกโรดว่าทุกการอบรมถ้าไม่มีคนร้องไห้ฉันทำได้ไม่ดี But I think in particular what I was saying before about putting pressure on the brain, that's what should be happening, and you were putting pressure on that pupil's brain and they cried and you go, okay, I didn't want you to cry, but I did want pressure on your brain. ตรงนี้แหละค่ะที่คุณพ่อบอกว่ามันเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณพ่อคอมเมนต์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าเราต้องให้เด็กกดดันสมองตนเองในการคิดอยู่ตลอดเวลาและคนที่ทำหน้าที่นั้นก็คือครูทีนี้ครูอาจจะบอกเด็กค่ะว่าครูไม่ได้ต้องการให้เขาร้องไห้แค่จะกดดันให้เขาคิดเฉยๆค่ะ And I think part of the provocation by the teacher to put the pressure on the brain will very often lead to conflict in a class. ซึ่งคุณพ่อเชื่อค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปกระตุ้นให้เด็กคิดหรือบังคับให้เขาคิดบ่อยๆค่ะจะทำให้เกิดข้อพิพาทหรือข้อโต้แย้งกันในห้องเรียน And conflict can be a very powerful force for learning in the class. แต่ข้อพิพาทมันเป็นพลังที่ดีนะคะในการทำให้มีเกิดการเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะ You know, people disagreeing strongly and then having to justify their opinions and having to do the research to explain their opinions. เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเห็นไม่ตรงกันเขาจะต้องไปค้นคว้าว่าทำไมเขาถึงใช้เหตุผลนี้ในการแย้งอีกฝ่ายหนึ่งค่ะตรงนี้แหละค่ะที่มันเกิดการเรียนรู้ตลอดเวลา Those are all strong ways of learning. มันเป็นการเรียนรู้ที่ค่อนข้างเข้มข้นค่ะตรงนี้ And I like very much the way you were completely unfazed by what was happening. It was like, yes, and then they were crying, and then we did this. คือบอกว่าเราชอบมากเลยที่ครูดูแบบชิลว่าเวลาที่บอกว่าเราทำอันนี้นักเรียนร้องไห้แล้วเราก็ทำอันนั้นต่อเหมือนกับครูบอกมันต้องเกิด If they're crying all the time, I think that's a problem. ปัญหาเดียวนะคะถ้าเด็กร้องไห้ไม่หยุดตรงนี้แหละค่ะที่คุณพ่อมองอย่าให้เขาร้องไห้ไม่หยุดนะคะ But I think as a teacher you shouldn't be afraid of a bit of crying and a bit of fighting and a bit of bad feeling and things like that. I think those are all really good for learning.
ทุกความรู้สึกค่ะของเด็กไม่ว่าเขาจะเห็นต่างกันเขาจะตีกันเขาจะร้องไห้ตรงเนี้ยครูไม่ต้องกลัวค่ะคุณพ่อเพราะมันเป็นอารมณ์ที่ใช้ในการเรียนรู้ I loved you bringing the specialist in. แล้วก็ชอบมากที่ครูเอาผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเข้ามาให้เด็กฟังแล้วก็ได้รับความรู้ไปด้วย I think schools should be very porous in the sense the community should be in the school and the pupils should be out in the community a lot. ตรงนี้คุณพ่อบอกว่ามันน่าจะเป็นข้อได้เปรียบค่ะของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนื่องจากเราอยู่ใกล้แหล่งชุมชนและแหล่งชุมชนเราก็รู้จักกันหมดใครรู้เรื่องอะไรเราก็รู้ว่าเขารู้ใช่ไหมคะดังนั้นเด็กก็จะได้เรียนรู้จริงๆค่ะ And there are lots of people in the community who give you as a teacher some time in your class. ตรงนี้แหละค่ะที่เราสามารถนำมาเป็นประโยชน์ได้เพราะว่าคนในชุมชนที่เรารู้จักว่าเขาเก่งด้านไหนเราสามารถเอาเขามาเป็นครูในห้องเรียนของเราได้เลยค่ะ And I think teachers should really use that. You know, it just helps you. It's a different face. It's a different opinion. It really stimulates the kids. ตรงนี้ค่ะกระตุ้นความคิดนักเรียนได้ดีมากๆถ้าครูทำได้นะคะหาผู้รู้เข้ามาเพราะว่าเขารู้จริงเขาก็สอนได้แล้วเขาก็ทำให้เด็กได้คิดตามและเด็กก็ได้เรียนจากคนรู้ค่ะ And I very much like your wise reflections on the high stress that is on the highest performers. แล้วก็ตรงนี้คุณพ่อชอบมากเลยที่คุณครูเน้นให้ฟังว่าเด็กที่มีผลการเรียนดีหรือเด็กเก่งเขาจะเครียดมากกว่าเด็กธรรมดาค่ะ The OECD have an index of pupils' happiness. ที่องค์กร OECD นะคะมีดัชนีวัดความสุขของผู้เรียนนะคะ And they include in the index if pupils feel happy at school. If pupils are doing well at school. แล้วก็มีส่วนหนึ่งค่ะเป็นดัชนีชี้วัดว่าเด็กจะมีความสุขไหมถ้าเกิดเขามีผลการเรียนที่ดีหรือทำได้ดีที่โรงเรียนค่ะ And in fact the opposite is true. แต่จริงๆแล้วนะคะความจริงคือมันเป็นเรื่องตรงข้ามกันเลยค่ะ Doing well in school adds stress. การที่เด็กเรียนดีค่ะมันไปเพิ่มความเครียดให้กับเขาค่ะ Because the pupil is desperate to always do well. I'm the kid who does it well. I'm the kid who does well in school. Therefore, I always have to do well. เพราะว่าเด็กจะเครียดอยู่เสมอว่าเขาต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดในห้องครั้งหน้าเขาก็ต้องดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ And therefore, in every test, I have to be the best. In everything we do, I have to be the best. And it's hugely stressful. ตรงนี้เป็นความเครียดความกดดันที่เด็กเขาแบกไว้ว่าทุกกิจกรรมเขาต้องเป็นคนเก่งที่สุดทุกการทดสอบไม่ว่าจะเป็นบททดสอบอะไรเป็นเทสอะไรเขาต้องเก่งที่สุดเขาต้องได้ที่หนึ่ง To me, it is not a surprise that the countries that do best in PISA have the highest youth suicide rates in the world. ดังนั้นคุณพ่อก็เลยไม่แปลกใจค่ะที่จะเห็นว่าประเทศที่ติดอันดับเด็กเรียนดีในพิซ่าเป็นประเทศที่มีอันดับเด็กฆ่าตัวตายสูงที่สุดค่ะ And in Korea, in South Korea, where I was doing some work for a while. They do really well in PISA. There is fantastic pressure to do well in school all the time. ที่เกาหลีใต้นะคะเป็นโรงเรียนที่คุณพ่อทำงานร่วมกับในโครงการแล้วคุณพ่อก็บอกว่าโรงเรียนเนี้ยทำคะแนนได้ดีมากๆเลยในคะแนนของปีซ่าแต่เด็กก็มีความแข่งขันกันตลอดเวลาว่าเขาต้องเก่งที่สุดทำได้ดีที่สุด And when I talk to teachers and school directors, they say the biggest problem they have to deal with is to get pupils to be okay with failing. แล้วเขาก็บอกค่ะว่าปัญหาของครูแล้วก็ผอ.ในโรงเรียนเนี้ยที่เจอมากที่สุดก็คือพยายามให้เด็กเขาโอเคกับการที่เกิดความล้มเหลวบ้างในชีวิตค่ะ The highest performing pupils work 20 hours a day, 7 days a week. They're putting so much pressure on them because they're going to be the best, because they've always been the best. แล้วเด็กที่เรียนเก่งที่สุดในห้องนะคะเด็กพวกนี้ส่วนมากใช้เวลาในการเรียนรู้หมดไปประมาณกับ20 ชั่วโมงต่อวัน7 วันต่อสัปดาห์เพราะว่าเขาต้องการเป็นที่1ให้ได้ตลอดแล้วก็พยายามรักษาความลับของเขาไว้ตลอด So I think what you were doing with your pupils is really important because it was showing them they can't be the best at everything all of the time. ตรงนี้คือสิ่งที่ครูทำได้ดีนะคะแสดงให้เห็นไปเลยว่าเด็กไม่สามารถ
ทุกหัวข้อได้หรอกในชีวิตนะคะ And it's really important they learn that because otherwise they will do themselves real damage. เพราะว่ายิ่งเขาค้นพบตรงนี้เร็วเท่าไหร่เขาจะยิ่งทำร้ายตัวเองในอนาคตน้อยลงเท่านั้นค่ะ But really interesting presentation. Thank you very much. เป็นการนำเสนอที่น่าสนใจ